อได้มาเห็นของจริงแล้วก็รู้สึกว่าอลังการนะฮะแล้วก็ดีเทลเยอะมากนะครับพี่ระยะเวลาในการก่อสร้างจากวันแรกถึงวันนี้เนี่ยมันกี่ปีแล้วฮะประมาณ3 ปีครับ3 ปีนะครับนี่ก็คือบ้าน Sky Castle นะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในคอลเลคชัน Hyper House ใช่บ้านหลังนี้เนี่ยผมเกริ่นก่อนเลยว่าได้รางวัล International Property Awards มาครับแล้วก็เห็นว่ามีรางวัลอื่นอีกด้วยใช่คือบ้านหลังนี้ตั้งแต่ยังสร้างไม่เสร็จนะเราก็ถ่ายตอนที่กำลังสร้างอยู่แล้วก็ส่งประกวดนะครับซึ่งเราก็ได้รางวัลมา3 รางวัลครับก็คือคุณแกพูดรางวัลหนึ่งอีกรางวัลหนึ่งเนี่ยก็เป็นรางวัลที่จากสถาบันเก่าแก่ของอังกฤษเนี่ยคือต้นเดือนหน้าเนี่ยเราจะต้องบินไปรับรางวัลใช่ซึ่งก็จะเป็น Architectural and Interior Design Award ครับซึ่งมันเป็นสถาบันหนึ่งที่เก่าแก่มากๆของอังกฤษครับผมครับแล้วก็ความพิเศษอย่างหนึ่งของบ้านหลังนี้เนี่ยที่หลายๆคนเองนะอาจจะเคยเห็นเบียร์โพสแล้วถ้าเป็นคนที่อยู่ในวงการดีไซน์ด้วยกันนะครับหรืออย่างเราเองได้เห็นเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นบ้านที่เหมือนเบียร์ตั้งใจใส่ความเป็นอาร์ตซึ่งไม่แน่ใจว่าอันนี้คือเป็นไอเดียหรือเป็นคอนเซ็ปต์เริ่มต้นของ Sky Castle เลยหรือเปล่าใช่คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยคือทำหลากหลายธุรกิจนะครับผมทำ Award Trophy S ซึ่งจะเด่นมากเรื่องงานอีเวนต์งานเฟสติวัลซึ่งจะใช้แบบว่าเทคโนโลยีเทคนิคพิเศษต่างๆอะไรเงี้ยคือพวกงานอีเวนต์พวกนี้มันอยู่แป๊บเดียวอย่างเงี้ยแป๊บนึงแล้วก็หายไปเลยพอเราทำถึงอายุนึงแล้วอ่ะเราทำมาเป็นแบบเป็นพันงานแล้วอ่ะแบบทำ15 ปี16 ปีอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีงานที่อยู่ยาวนานขึ้นนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการที่มันเกิด Hyper House ขึ้นมาครับเราต้องการทดลองนิยามหรือความหมายของคำว่าบ้านที่แต่ละคนเนี่ยมันเป็น dream ความฝันมีหลายๆแบบเลยเพราะงั้นแต่ละหลังเอกลักษณ์ยูนิคไม่เหมือนกันเลยครับซึ่งก็ถือว่าเป็นมุมมองที่น่าสนใจเราอาจจะได้เห็นรูปแบบของบ้านที่มีนิยามแตกต่างจากบ้านหลังอื่นที่เคยไปดูมานะครับซึ่งวันนี้เองผมก็เลยมีรูปแบบในการถ่ายทำที่แปลกไปเหมือนกันปกติแล้วเราก็จะเริ่มต้นจากแบบข้างหน้าเข้ามาที่จอดรถชั้น1 2 3 4อะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่บ้านหลังนี้ชื่อว่า Sky Castle ด้วยมันมีความเชื่อมโยงกับท้องฟ้าหรือว่าแม้กระทั่งด้านบนตรงนี้แล้วอยู่ชั้น3แล้วก็ตัวกราสเฮาส์นี้มันเชื่อมไปถึงชั้น4ใช่ครับอยากจะให้เบียร์เริ่มเล่าก่อนเลยว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นหรือมันเป็นภาพแรกของ Sky Castle เลยไหมหรือว่าจริงๆแล้วมันตามมาทีหลังหรือว่ามันเริ่มยังไงคืออย่างนี้หลังเนี้ยชื่อว่า The Sky Castle ซึ่งแปลว่าปราสาทลอยฟ้าครับจุดเริ่มต้นของชื่อเนี้ยมันเกิดขึ้นมาจากการที่เราเห็นแบบบ้านก่อนเราได้แบบบ้านมาก่อนซึ่งแบบบ้านเนี่ยมันเป็นบ้านที่มีสกายเทอร์เรสคือบ้านที่เราอยู่ตรงเนี้ยมันจะเป็นบ้านที่มีเนื้อที่ขนาด 1,200 ตารางเมตรซึ่งเป็นบ้านในเมืองบ้านแนวตั้งทรงสูงใช่บ้านในเป็นซิตี้โฮมในเมืองมันทรงสูงเพราะงั้นเนี่ยพื้นที่ที่เขาเล่นจะเป็นการเล่นระดับนะครับแล้วก็มีการใช้พื้นที่บนอากาศเราก็จินตนาการว่าถ้าเราอยู่บนท้องฟ้าเป็นปราสาทบนเมฆเนี่ยในนั้นเองเนี่ยมันจะต้อง define พื้นที่แบบไหนสร้างพื้นที่แบบไหนครับอันนั้นคือจุดเริ่มต้นของแบบ The Sky Castle ครับทีนี้พอเรามาเจาะลึกในพื้นที่ส่วนตรงนี้ครับการที่ดีไซน์เป็นก๊าซเฮาส์เป็นกระจกแล้วก็เปิดโล่งเพื่อเชื่อมโยงกับท้องฟ้าหรือสกายจริงๆเนี่ยครับจริงๆฟังก์ชันตรงนี้มันถูกคิดมาไว้ยังไงบ้างครับจริงๆมันเป็นแค่เทอร์เรสoutdoor ใช้พื้นที่เพิ่มขึ้นโดยการที่สร้างกราสเฮาส์ครอบขยาย extend มันออกมาแล้วก็จะมีทำให้พื้นที่ตรงนี้มันกลายเป็นแบบเซมิเพราะเราเปิดประตูเปิดหน้าต่างหมดใช่ครับมันก็จะกลายเป็นว่าพื้นที่นี้มันจะอยู่เหมือนข้างในก็ได้ข้างนอกก็ได้แล้วก็เชื่อมโยงกันให้เป็นพื้นที่ที่ขนาดใหญ่นะครับการจัดฟังก์ชันทั้งหลายเนี่ยจะบอกเลยว่าฟังก์ชันในบ้านหลังเนี้ยโดยเฉพาะอย่างพื้นที่โซนนี้จะเห็นภาพชัดเจนคือมันจะไม่ definition โดยชัดเจนเช่นอันนี้เป็นห้องปาร์ตี้นะอันนี้มันสำหรับ living room นะอะไรเงี้ยมันมีการจัดพื้นที่ที่มันคล้ายๆกับใช้ทำอะไรก็ได้เป็น multi purpose เป็นแบบอเนกประสงค์สามารถจัดกิจกรรมที่หลากหลายได้เพราะว่าบ้านหลังเนี้ยบรีฟที่มาคืออาจจะไม่ได้ใช้เป็นแค่บ้านอย่างเดียวอาจจะใช้สำหรับในการแบบจัดประชุมใช้สำหรับการแบบถ่ายทำภาพยนตร์เป็นฉากภาพยนตร์อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้จะแหละที่มันเป็นที่มาของแบบเรื่องราวทั้งหมดว่าทำไมมันถึงได้มีหน้าตาหรือว่ามีชุดความคิดลักษณะแบบนี้ครับทีนี้มีเอลิเมนต์ที่ผมอยากถามก็คือตัวโคมไฟอันนี้นะฮะซึ่งก็ถือว่ามีความโดดเด่นมากก็เดี๋ยวให้เบียร์เล่าให้นิดนึงว่าทำไมถึงเลือกมาเป็นงานชิ้นนี้ครับคุณต้องบอกลักษณะของโถงก่อนคือโถงเนี่ยเป็นลักษณะของการเฮาส์ซึ่งแรงบันดาลใจเนี่ย
เขาเนี่ยมาจากThe Barn ก็คือบ้านโรงนาครับมันคือบ้านโรงนาในยุโรปมันจะเป็นเหมือนแบบโครงทัศน์โครงทัศน์โครงทัศน์แล้วก็เหมือนแบบถ้าเราถอด finishing ออกไปอ่ะมันก็คือดูเหมือนแบบกระท่อมโรงนาอย่างแชนเดอเลียเนี่ยก็จะเป็นแชนเดอเลียที่ถูกสร้างมาเพื่อให้อยู่ในเหมือนกระท่อมโรงนาแล้วก็กระท่อมโรงนาเป็นเศษเหล็กเศษไม้มาประกอบกันของคุณปิ่นนี่ของคุณเมทัลอาร์ตงานคุณปิ่นเนี่ยมีความชัดเจนอยู่แล้วในแง่ของการใช้เศษวัสดุที่เป็นเหล็กที่บ้านเป็นโรงงานเหล็กแล้วก็ใช้เศษวัสดุจากการทำแมสโปรดักชันอื่นๆเอามาประกอบกันเป็นโคมไฟครับเดี๋ยวให้คุณพูดนึงในเรื่องของโทนสีนิดนึงนะครับทำไมถึงเลือกให้พื้นที่บริเวณนี้เนี่ยเป็นโทนสีเขียวครับคืออันนี้อาจจะต้องพูดกันในแง่ของแบบภาพรวมทุกคนเนี่ยตัวเจ้าของเองตัวเราเองเนี่ยก็ทุกคนชอบดูหนังอ่ะแล้วเราก็เติบโตมาจากวัฒนธรรมหนังอ่ะของ culture ที่เป็นหนังเพราะงั้นเนี่ยถ้าดูกันดีๆแล้วในทุกๆอันเนี่ยพาเข้าไปดูในทุกชั้นเลยนะครับจะเห็นว่าทุกๆโซนเนี่ยมันมีแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์จากภาพยนตร์ครับซึ่งอย่างชั้นนี้ที่เราอยู่เนี่ยมันคือชั้น3จะมีแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์ที่เป็นภาพยนตร์ในลักษณะที่เป็นภาพยนตร์แก๊งสเตอร์ยุคแบบอาร์ตเดโคครับเป็นลักษณะนั้นครับอย่างเช่นแบบว่า Scarface Kingsman อย่างที่รุ่นใหม่หน่อยก็ Kingsman อะไรเงี้ยเพราะงั้นเนี่ยอย่างการออกแบบหรือโทนสีต่างๆก็จะถูกคิดขึ้นมาจากมูดของหนังเหล่านั้นแต่เราไม่ได้ไปเอาแคปมาฉากนั้นมาโดยตรงไม่ใช่อันนี้ก็เป็นอีกวิธีนึงคือสมมุตินักแสดงเนี่ยก็จะมีการเข้าถึงบทบาทด้วยวิธีอีกวิธีนึงที่เรียกว่าเมธอดmethodology ก็คือการที่สวมบทบาทตัวเองไปเป็นตัวละครนั้นๆอย่างอันเนี้ยมันก็จะเป็นการใช้เมธอดในการออกแบบเราก็ไล่ดูเลยว่าไอ้ความอาร์ตเดโคหรือคลาสสิกที่เขาอยู่ในฉากต่างๆนั้นเราตีความเป็นอย่างไรโทนสีเองรูปแบบการเล่าเรื่องหรือภาษาการออกแบบต่างๆเนี่ยมันถูกเมธอดมาจากแบบพวกหนังภาพยนตร์จำนวนมากครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปค่อยๆไล่ดูกันนะฮะว่าในแต่ละชั้นเองเนี่ยมันก็จะมีดีไซน์ที่ตามจากหนังเรื่องไหนบางคนนั้นดูไปอาจจะพอคิดออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวจากนี้ให้คุณเบียร์พาไปดูมุมอื่นต่อครับนี่เราเดินต่อเนื่องมายังพื้นที่ที่เชื่อมต่อกับมุมกราสเฮาส์นะครับก็ยังคงเห็นโทนในการตกแต่งที่ต่อเนื่องกันแล้วก็เป็นสีเขียวเหมือนกันนะฮะแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของโทนที่แตกต่างกันบ้างครับอย่างมุมนี้เองก็ยังคงเป็นหนังในช่องหรือว่าประเภทเดียวกันกับที่คุณเบียร์บอกใช่ไหมใช่ Gentleman Club ครับที่เห็นชัดสุดเลยก็คือ Kingsman มันเป็นภาษาในกลุ่มที่เป็น Art Deco ครับก็คือจะไม่ได้คลาสสิกซะทีเดียวนะก็จะมีส่วนผสมของแบบสแตนเลสส่วนผสมของแบบการดัดเหล็กใช่ไหมครับวัสดุที่มันวัสดุปฏิวัติอุตสาหกรรมสมัยใหม่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่อนข้างมากครับแล้วก็พวก geometry form นะฮะใช่ครับซึ่งอย่างตัวผมเลยลวดลายพวกนี้เราก็จะคุ้นเคยในลักษณะของ Art Deco ฟอร์มกลมๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจคือโต๊ะกลางตรงนี้ฮะนี่ก็เป็นเหมือนมีการแกะเป็นลายใช่เป็นเลเซอร์ก็คือเป็นไม้นี่แหละไม้จริงแหละแล้วก็เลเซอร์เข้าไปซึ่งก็จะเป็นลายเป็น geometry แบบว่า Queen King ทหารอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเอาอิเลเมนต์ต่างๆเหล่านี้ที่เราพบเห็นได้ตามแบบความคลาสสิกหรือ Art Deco เนี่ยก็เอามาใส่ครับซึ่งพวกนี้คือเปิดอะไรได้ใช่ไหมใช่ข้างในก็เป็นลิ้นชักเปิดขึ้นมาได้อะไรเงี้ยก็เห็นว่าวัสดุเนี่ยจะเป็นหนังสารซึ่งก็จะเป็นหนังสารหมดเลยทั้งเก้าอี้นี่ตัวนี้เองก็ใช่ไหมครับแล้วก็ตัว Diamond Cut ต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ตามแบบโซฟาต่างๆพวกเนี้ยเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดที่เห็นนะในบ้านหลังเนี้ย99%ดีกว่าทำโดยช่างฝีมือคนไทยครับแล้วก็คัสตอมทั้งหมดแล้วเราดีไซน์เองทั้งหมดก็คือมีแค่ตัวเดียวที่บ้านหลังนี้นี่แหละใช่โอเคครับทีนี้อย่างหนึ่งที่อยากให้คุณเบียร์เล่าก็คือเรื่องของระบบ Home Automation ซึ่งคุณเบียร์มีเล่าให้ผมฟังหลังไมค์ก่อนแล้วแหละแล้วผมก็รู้สึกว้าวมากๆก็คืออยากให้ทุกคนดูตรงบริเวณใกล้ๆประตูฮะมันจะเป็นกลมๆซึ่งดูเหมือนสวิตช์ธรรมดาทั่วไปแต่ว่าดีไซน์เขามีความละเอียดมากลักษณะเหมือนเป็นกลไกแบบนาฬิกาที่เราเห็นเลยคำว่าสมาร์ทโฮมหรือโฮมออโตเมชันเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วสำหรับบ้านเราในยุคนี้เป็นเรื่องจำเป็นเสียด้วยในยุคสมัยนี้เวลาเราน้อยลงเราไปข้างนอกมาจะต้องแบบเปิดปิดไฟปิดแอร์นั่นนู่นนี่มันช่วยเราเยอะมากนะเพราะอย่างบ้านหลังนี้เอง
ไลติ้งเยอะมากเราไล่ปิดทีละดวงอะไรเงี้ยก็ลำบากเหมือนกันอันนี้ก็มีการเซตซีนเช้ากลางวันเย็นซีนปาร์ตี้ซีนเซ็กซี่อะไรเงี้ยได้หมดใช่ไหมครับแต่ว่าพักผ่อนอะไรแบบนี้ก็เซตได้หมดเลยใช่ครับแต่อย่างโฮมออโตเมชันอย่างเนี้ยคือของมอร์แกนซึ่งเป็นแบรนด์จากเยอรมันสวิตช์ที่เห็นที่คุณแก๊ปเห็นที่ผนังนั่นคือสวิตช์ที่อยู่บนผนังแต่นี่คือรีโมทซึ่งมาคู่กันนะครับซึ่งจะเป็นซีรีส์ตูบิยองแรงบันดาลใจเขาเนี่ยก็จะมาจากนาฬิกาตูบิยองถ้าเราดูเข้าไปข้างในก็เหมือนแบบนาฬิกาที่เปลือยสเกเลตันแล้วก็เห็นแบบตูบิยองที่กำลังหมุนอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีสวิตชิ่งอันนี้คือพอเราหมุนไปจะเห็นว่ามันก็จะมีไฟที่วิ่งตามด้วยตามมือแล้วก็จะเป็นการดิมไฟฟังก์ชันคือเป็นดิมเมอร์ที่ดิมไฟเป็นดิมเมอร์ดิมไฟแล้วก็ตรงนี้เองก็จะเห็นว่ามีการตั้งนะครับมีเปิดมีปิดนะครับเปิดสวิตช์การดิมแล้วก็มีการเซตอัพอะไรอย่างเงี้ยเซตอัพซีนต่างๆเลือกซีนสวิตช์ต่างๆได้ครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่น่าจะใช้ที่แรกของประเทศไทยนะครับแล้วก็จริงๆนอกจากระบบของ Home Automation อันนี้แล้วเนี่ยสวิตช์นี้ก็จะมีสวิตช์อีกอันนึงอยู่ตรงนั้นครับนั่นก็อยู่ในซีรีส์ที่เป็นซีรีส์ซุปเปอร์คาร์พอดีไซน์บ้านเป็นแบบเนี้ยพอเราใส่สวิตช์ทำให้แบบว่ามันคอมพลีทมากขึ้นแล้วก็ดูไปในทิศทางเดียวกันนะครับโทนสีต่างๆเนี่ยจริงๆมันก็มีเลือกได้หมดนะครับจะเป็นไวท์โกลด์เป็นแบบสแตนเลสเป็นเงินเป็นทองแต่อันนี้จะเป็นสีทองเพราะว่าเข้ากับอิเลเมนต์ของห้องนี้ด้วยครับก็ผมก็จะเสริมคุณเบียร์นิดนึงนะครับว่าแบรนด์ที่เราพูดถึงก็คือแบรนด์ Morgan นะครับก็จะเป็น Luxury Home Automation จากเยอรมนีที่คุณเบียร์บอกไปนะครับซึ่งแบรนด์นี้จะโดดเด่นในด้านการผสมผสานงานดีไซน์ศิลปะและเทคโนโลยีเอาไว้เข้าด้วยกันนะครับเพื่อให้ผู้ใช้งานได้สัมผัสประสบการณ์ผ่านประสานทั้ง4นะครับก็คือรูปเสียงกลิ่นแล้วก็สัมผัสครับผ่านการควบคุมไฟม่านแอร์ลำโพงหรือว่าเครื่องทำกลิ่นนะครับซึ่งตัว Smart Panel ของเขาเนี่ยก็จะมีงานดีไซน์ที่พิเศษแล้วก็เขาจะมีการเชิญดีไซเนอร์หรือว่าสถาปนิกชั้นนำของโลกเนี่ยมาดีไซน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Zaha Hadid เป็น Philip Stark นะครับหรือแม้กระทั่ง Kengo Kuma นะครับเพื่อให้เราได้งานดีไซน์ที่มันมีความ variety แล้วก็หลากหลายครับซึ่งงานของทาง Morgan เองเนี่ยก็ได้รางวัลทั้ง Red Dot Design Award IF Design Award นะครับหรือ Good Design Award ครับที่บ้านหลังนี้เลือกใช้เนี่ยก็จะมี2ซีรีส์นะครับจะมี Supercar Series Smart Panel สี Monaco Gold นะครับอันนี้จะออกแบบโดย Steve Liang ดีไซเนอร์ดังจากฮ่องกงนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือเป็น Milan Series Tourbillon Rotary Dimmer นะครับสี Monaco Gold เหมือนกันครับอันนี้ก็จะสามารถควบคุมไฟดิมไฟได้นะครับแล้วบนหน้าจอของเขาเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีไอคอนเล็กๆอยู่4มุมนะครับซึ่งก็จะเป็นไอคอนสำหรับการเปิดปิดไฟนะครับหรือว่าควบคุมจุดต่างๆใครที่สนใจแบรนด์ Morgan เนี่ยนะครับก็สามารถไปดูได้ที่โชว์รูมจะตั้งอยู่ที่เกสรวิลเลจนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีการขึ้นคอนแทคไว้ให้ที่ description ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวจากตรงนี้ก็จะให้คุณเบียร์พาไปดูห้องอื่นต่อครับดีเทลแต่ละจุดนี่แบบว่าละเอียดมากๆเลยนะฮะตอนนี้เราเดินมาอีกฝั่งนึงนะครับก็จะเป็นพื้นที่ทางฝั่งด้านหน้าบ้านแล้วถ้าให้อธิบายแปลง่ายๆก็คือบ้านหลังนี้น่าจะแบ่งพื้นที่ใช้งานก็คือเป็นหน้าบ้านหลังบ้านมี2ก้อนหน้าหลังใช่ไหมครับแล้วตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นคออากาศซึ่งคออากาศก็ประกอบไปด้วยลิฟต์แก้วแล้วก็จะล้อมด้วยตัวบันไดเวียนเสร็จแล้วขึ้นมาจะเป็นโถงก็แจกซ้ายขวาแจกหน้าแจกหลังอย่างเงี้ยครับทุกชั้นเนี่ยมันก็จะมีความไม่เหมือนกันตามแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์ครับซึ่งบนชั้นนี้เนี่ยทางฝั่งด้านหน้าก็จะมี2ห้องใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้ผมเห็นประตูแค่ประตูเดียวครับก็เลยงงว่ามันคือต้องเข้าประตูนี้ก่อนแล้วมีอีกห้องนึงด้วยป่ะก็อย่างโถงเนี้ยโถงชั้นเนี้ยก็จะมาจาก Gentleman Club มันจะมีห้อง Secret Room ต้อง Secret Room ประตูลับซ่อนอยู่ครับก็ไม่กินซึ่งก็คือตรงนี้ชั้นหนังสือตรงนี้ที่เป็นเหมือนเป็นสแกนนิ้วมืออะไรอย่างป่ะใช่ครับไหนให้คุณเบียร์รับนี่ครับโอ้ผักไปได้ด้วยฮะแต่เป็นชั้นหนังสือที่เนียนมากเลยนะฮะครับแล้วก็ซ่อนห้องลับเอาไว้โอ้โหอันนี้ห้องเอนเตอร์เทนเลยครับเป็นบาร์วิสกี้เป็นมินิบาร์แล้วก็เป็นแบบเกมรูมเล่นเกมอเนกประสงค์ครับผมแต่ว่าจะใช้โทนสีที่เป็นเรดไวน์ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่เราเห็นก็ยังคงเป็นคอนเซปต์เดิมที่ก็มีการคัสตอมเมดเลยใช่ไหมใช่แต่ว่าจริงๆห้องนี้
จะเริ่มต้นมาจากตัวแชนเดอเลียร์นี้ครับซึ่งก็จะเป็นแชนเดอเลียร์จริงในประเทศฝรั่งเศสช่วงศตวรรษที่17นะครับซึ่งจะอยู่ในบานเฮาส์นั่นเองโรงนาเก่าในยุคนั้นอันนี้เป็นของแอนทิคจริงๆก็เป็นที่มาของตัวสีครับจะเห็นว่าไม้เนี่ยจะเป็นไม้แดงที่ใช้สีโทนเดียวกันครับรวมถึงแบบตัวนกไก่ฟ้าตัวนึงครับก็เป็นไก่ฟ้าของทิฟฟานี่จะเห็นว่าตัวงานกระจกอ่ะเขาใช้เทคนิคเดียวกับโรสวินโดว์ที่อยู่ในตามแบบกอธิกตามโบสถ์ต่างๆอะไรเงี้ยครับเป็นของแอนทิคแล้วมีอายุแบบแต่เป็น100 ปีแล้วเหมือนกันครับส่วนหนึ่งของผมเองก็จะเป็นคอลเลกเตอร์ด้วยที่สะสมพวกชิ้นงานที่เป็นแอนทิคหรือวินเทจพวกของตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยนะครับเพราะงั้นเนี่ยจะเห็นว่าในเนี้ยมันค่อนข้างจะทำไมไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยครับว่าอันนี้ไปหามายังไงมันไม่ได้เริ่มต้นจากการที่เราออกแบบบ้านสไตล์นี้เราค่อยไปหาแต่เราหามาก่อนแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่อยากถามก็คือนี่ครับโปสเตอร์ด้านหลังนี่ก็คือThe Last Emperor นะใช่เวอร์ชันนี้จะเห็นว่าเป็นภาษาฝรั่งเศสครับก็คือเป็นเวอร์ชันที่ไปฉายที่เมืองคานที่ฝรั่งเศสอันนี้เป็นโปสเตอร์ใบจริงจากยุคนั้นเลยนะครับเพราะงั้นการที่จะลงเหลือสภาพให้มันเป็นสภาพสมบูรณ์แบบเนี้ยมันก็น้อยมากๆแหละนะครับแล้วก็อันนี้ถือเป็นแรร์ไอเทมชิ้นหนึ่งเลยแหละที่เป็นส่วนหนึ่งของการกำเนิดสีของห้องนี้ด้วยว่าโอเคโปสเตอร์ต้องอยู่ตรงนี้อันนี้คือภาพแรกที่เห็นคือโปสเตอร์ต้องอยู่ตรงนี้เนี่ยมันมาจากตรงนี้ก่อนครับฝ้าเพดานอันเนี้ยลวดลายต่างๆพวกบานลูกฟักต่างๆอะไรเงี้ยนี่ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำค่อนข้างยากมากเหมือนกันก็จะเป็นการแกะสลักไม้ขึ้นมาทีละชิ้นแล้วก็ใช้มือแฮนด์เมดครับไม่ใช่เลเซอร์นะครับมือแฮนด์เมดหมดเลยมือแฮนด์เมดหมดเลยครับยิ่งอย่างตรงนี้ที่โค้งก็คือมันก็ต้องโค้งอย่างนี้ด้วยใช่เลยครับถูกต้องเลยครับก็คือมันโค้งไงฮะก็คือดัดไม้ให้โค้งแล้วก็ตัดโอ้โหครับแล้วก็แฮนด์เมดเพราะงั้นเนี่ยจะเห็นว่าพอมาประกอบรวมๆกันคือมุดนิดนึงไม่รู้สึกหรอกใช้เลเซอร์ตัดก็ได้แต่มันจะดูเป็นฉากครับแต่ทำไมตรงนี้มันถึงดูไม่เป็นฉากคุณแก๊ปจะเห็นแบบลายไม้ต่างๆนะฮะมันไม่เท่ากันเลยมันไม่เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยแรงการขัดอย่างเงี้ยครับได้เกิดแบบเหมือนแบบความวินเทจขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยภาษาช่างเรียกว่าเป็นลิลิกคือทำให้มันเก่ามันคือการทำให้มันเก่าแต่ว่าทำด้วยเทคนิคแบบนั้นจริงๆอะไรเงี้ยพอมันประกอบรวมๆกันเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยมันได้ออกมาคือเรียกความรู้สึกครับจริงๆก็เหมือนเป็นการรวบรวมเทคนิคช่างหลากหลายรูปแบบไว้เลยนะฮะแล้วก็บนชั้นนี้จะมีอีก1ห้องใช่ไหมครับที่เมื่อกี้คุณเดียบอกห้องนั้นจะเป็นห้องอะไรเป็นห้องนอนแขกเป็นเกสต์รูมอันนั้นก็จะเริ่มต้นจากตัวโคมไฟเหมือนกันโคมไฟตั้งโต๊ะเป็นสีแดงครับก็จากชั้น3นะครับตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นมาที่ชั้น4อยากให้ทุกคนเห็นมุมของบันไดตรงนี้นะครับที่เมื่อกี้เรามีการคุยกันว่ามันก็จะเป็นคอหลักอยู่ตรงกลางบ้านมีลิฟต์แก้วนะครับแล้วก็บันไดเองเนี่ยก็จะวนโค้งนี้ทุกชั้นเลยใช่ครับทีนี้เรื่องของการตกแต่งเดคอเรทให้คุณเบียร์เล่าให้นิดนึงครับว่าทำไมถึงเลือกดีไซน์มาเป็นลักษณะแบบนี้จริงมันจะก็อย่างที่จะบอกแล้วว่ามันแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นหอคอยภาพยนตร์ยุคกลางหลายเรื่องเจ้าหญิงนิทราที่ต้องปีนหอคอยขึ้นไปเจ้าชายปีนหอคอยขึ้นไปอะไรเงี้ยจริงๆก็คือทั้งชุดเลยบันไดทั้งชุดเนี่ยนะครับเริ่มต้นจากโครงสร้างของตัวคอลิฟต์ที่เป็นลิฟต์แก้วนะครับแล้วก็ตัวบันไดทั้งหมดเนี่ยจะเป็นโครงสร้างเหล็กทวิตเลยครับทำชุดเดียวเลยทำครั้งเดียวเลยแล้วก็ทวิตลงไปถึงข้างล่างแล้วก็สวมมันเข้ามาเป็นหอคอยยุคใหม่เพราะในข้างๆเองที่เป็นแบบพิกเซลบล็อกเนี่ยมันคล้ายๆแบบบล็อกหินบล็อกในหอคอยที่แบบเมื่อก่อนหอคอยในสมัยก่อนจะใช้หินมาวางซ้อนๆกันอย่างนี้แต่เนี่ยพอเรามาตีความยุคสมัยใหม่อ่ะมันก็สามารถที่จะเป็นแบบไม้เป็นกระจกมาวางบล็อกขึ้นมาอย่างส่วนของพื้นแดงอันนี้ก็เป็นหินใช่ไหมหินครับใช่ครับเป็นหินแกรนิตแล้วก็สีดำเลยใช่สีดำครับแล้วก็อย่างข้างๆเองก็เล่นเป็นแบบ texture พ่นทรายอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นเหล็กโครงชิ้นเดียวทั้งหมดเพราะว่ามากกว่านั้นเนี่ยจะสังเกตว่ามันมีไลติ้งด้วยแล้วจะเห็นว่าแล้วสายไฟมันอยู่ไหนคือกล่องในระบบนี้นะครับที่มันถูกปลั๊กเข้าไปอยู่แล้วก็วิ่งโค้งเพราะงั้นเนี่ยกล่องเซอร์วิสสายไฟเนี่ยก็ต้องดัดโค้งเหล็กเนี่ยดัดโค้งตามบันไดด้วยครับก็จะเลือกใช้การใช้พ่นทรายแต่ว่าเราจะใส่เท็กเจอร์ที่มันกลิตเตอร์ทองเข้าไปครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น4กันครับผม
แล้วก็มาดูห้องทางฝั่งด้านหลังก่อนนะครับซึ่งก็จะเป็นห้องนอนนะครับแล้วก็ห้องนี้เองก็จะเชื่อมต่อไปยังก๊าซเฮาส์ได้ที่เราเปิดคลิปกันครับอย่างการดีไซน์สเปซตรงนี้เนี่ยเป็นไงบ้างฮะก็จริงๆเป็นห้องนอนเป็นห้องอีกห้องนอนหนึ่งที่ไม่ใช่ master bedroom นะครับตรงนี้มันสามารถที่จะเปิดประตูบานนี้ไปแล้วก็ทำให้พื้นที่เนี่ยเชื่อมโยงกันไปถึงข้างล่างคือเพราะงั้นเนี่ยตอนนี้มันเกิดการ definition ที่มันค่อนข้างจะอันนี้มันเป็นแค่นี้หรือระเบียงหรือแค่นี้ระเบียงแล้วตรงนั้นก็เป็นของห้องนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะงั้นความรู้สึกของการอยู่ห้องนี้ก็จะเหมือนค่อนข้างใหญ่ครับแล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่สามารถจะเดินต่อไปยังระเบียงฝั่งหน้าบ้านได้ด้วยใช่ซึ่งก็จะมีจากุชี่แล้วก็จะเป็นเหมือนสกายบาร์เหมือนรูฟท็อปบาร์ตรงนั้นครับที่จะเชื่อมโยงกับโฮมเธียเตอร์อะไรเงี้ยครับก็จะไหลวนกันเลยเซอร์คูลเลตนี้ครับแต่ว่ามีจุดที่อยากให้เราได้นึงก็คือดีเทลของส่วนพื้นไม้ฮะก็คือจริงๆเห็นปูเป็นแบบก้างปลานะครับแต่ว่ามันจะมีตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็นคิ้วหรือเป็นอะไรที่เอามาแค่บางส่วนหรือเปล่าครับก็เป็นสำเร็จประดิษฐ์ขึ้นมาก็เห็นว่าตัวพื้นเนี่ยก็เป็นการวางแพทเทิร์นลายก้างปลาแต่ที่ไม่ธรรมดาคือมีคิ้วสแตนเลสที่ถูกทำขึ้นมาเฉพาะเนี่ยนะครับแล้วก็ฝังเข้าไปเพื่อเชื่อมโยงทำไมเพื่อที่จะเชื่อมโยงไปกับตัวของทางเดินแพทเทิร์นพื้นที่ของทางเดินตรงนั้นครับซึ่งผลนั้นก็เป็นหินที่วอเตอร์เจ็ตทีละชิ้นสมมติเราเห็นที่มันสานกันอยู่เนี่ยแพทเทิร์นที่มันสลับกันไปมาเนี่ยก็คือนับชิ้นได้เลยครับก็คือแต่ละชิ้นคือ1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้นมาประกอบกันเป็นจิ๊กซอว์อย่างเงี้ยฮะนี่คือหลายร้อยชิ้นเลยนะใช่ครับอันนี้น่าจะเป็นพันครับเป็นพันเลยใช่เป็นพันแล้วก็จะเห็นว่ามุมมันเนี่ยก็เลยไปเชื่อมโยงกันมาถึงตัวสแตนเลสตรงนี้ครับก็จะเป็นการดีไซน์ด้วยแพทเทิร์นเชื่อมโยงพื้นที่ด้วยแพทเทิร์นครับโถงตรงกลางตรงนี้เนี่ยก็มีอีกจุดหนึ่งที่เมื่อกี้เราคุยกันก็คือเรื่องของตัวสแตนเลสที่มันเป็นซุ้มโค้งใช่ไหมครับใช่ครับตรงนั้นก็เป็นสแตนเลสทีละแท่งทีละแท่งแล้วก็มาวางเรียงกันเพื่อให้กลายเป็นอาร์คทั้งหมดแฮนด์เมดทั้งแฮนด์เมดหมดเลยใช่ครับครับก็ถือว่าเป็นบ้านที่แบบดีเทลเยอะมากจริงฮะแล้วก็ยิ่งดูไปก็ยิ่งแบบเราก็ respect ในส่วนของงานช่างฝีมือมากๆใช่ครับก็เต้าปูที่นอนครับก็จะเป็นเต้าปูที่นอนเนี่ยก็จะเป็นของอิตาลีครับเป็นอันที่หายากเหมือนกันเพราะเราจะไม่เห็นผ้าปูที่นอนลวดลายแบบนี้ปอกหมอนอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับเซตเดียวกันหมดเลยครับก็เป็นแบบทอผืนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคครับเดี๋ยวให้คุณเบียร์พาไปดูอีกห้องนึงก็คือโฮมเธียเตอร์นะครับนี่เป็นโฮมเธียเตอร์แบบจริงจังเลยนะฮะแล้วก็ด้านหลังเองก็มีบาร์นี่พร้อมแบบป๊อปคอร์นอะไรนี่ไส้กรอกครับก็คือจำลองมินิบาร์ในโรงหนังเลยก็คือสามารถอยู่ตรงนี้ได้เลยครับทำไมถึงเลือกเป็นแบบโทนสีส้มฮะสีส้มเนี่ยมันเป็นสีที่อยู่ในของลักชัวรี่หลายๆอย่างครับเราเลือกสีส้มขึ้นมาครับเน้นพิเศษในเรื่องของแพทเทิร์นด้วยนะครับก็เห็นว่าแพทเทิร์นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าข้างหลังที่เป็นไดมอนด์คัตนะครับส่วนแพทเทิร์นข้างหลังเองก็จะเชื่อมโยงกับวัสดุซับเสียงนะฮะตัวซับเสียงก็จะเป็นลายคือมันจะไม่ใช่มีไว้สำหรับแค่ซับเสียงเท่านั้นละมันเป็นเรื่องของการเดคอเรชันด้วยที่มันเป็นไปทิศทางเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวเก้าอี้เนี่ยจะเห็นว่ามีทั้งหมดเนี่ย4ที่นั่งแต่ว่าของที่นั่งแถวหน้าเนี่ยก็มีความพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถที่จะฟอร์เมชั่นนะครับหมุนแบบนี้ได้นะหมุนได้ซึ่งพออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็สามารถที่จะนั่งจอยกันนั่งคุยกันเพราะงั้นเนี่ยห้องเธียเตอร์เนี่ยคือสำหรับในฟังก์ชันยุคใหม่อ่ะคือผมคิดว่าตอนที่ทำนะเราไม่ได้คิดเลยว่าห้องเธียเตอร์มันจะเป็นห้องที่สำคัญมากขนาดนั้นคิดว่าเป็นแค่ห้องกิมมิคห้องนึงอ่ะแต่หลังจากที่เราทำงานให้กับลูกค้าหลายๆคนแล้วก็ทำบ้านมาหลายๆหลังเนี่ยก็พบว่าห้องเธียเตอร์เนี่ยในยุคสมัยใหม่อ่ะกลับกลายเป็นห้องที่คนรุ่นใหม่ชอบแล้วก็เหมือนสามารถที่จะนำมันใช้ในฟังก์ชันต่างๆนอกเหนือจากแค่มันดูหนังใช้ทำงานก็ได้ใช้คุยงานดูซีรีส์ก็ดูยาวๆดูภาพยนตร์ Netflix อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถอยู่ได้ยาวหมดเพราะงั้นเนี่ยก็เลยทำให้มันสามารถจะปรับเปลี่ยนได้แต่ว่า2คู่หน้าเนี่ยจะเป็นแมนนวลสามารถปลดนอนได้หมดแต่ว่าจะเป็นแมนนวลเพราะว่าเนื่องจากเมคานิกการหมุนแต่ว่าถ้าเป็น2อันหลังเนี่ยก็จะเป็นไฟฟ้าครับผมครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองนั่งกันดูนะครับแต่เห็นด้วยที่คุณเบียร์บอกว่าทุกวันนี้พอมันมีสตรีมมิ่งเข้ามาเนี่ยครับแน่นอนว่าเราก็จะใช้เวลากับ
การดูซีรีส์ดูหนังมากยิ่งขึ้นแล้วห้องโปรเจคเตอร์ก็เป็น1ห้องที่ผมว่าหลายๆบ้านเองก็เลือกที่จะสร้างนะใช่แล้วก็เหมือนเป็นห้องอเนกประสงค์ห้องนึงครับมองเป็นลักษณะนั้นก็ยิ่งมีแบบมินิบาร์มีอะไรเงี้ยก็สามารถครบจบมีตู้เย็นมีอะไรก็คือใช้ชีวิตครบจบอยู่ตรงนี้ครับแล้วอย่างห้องนี้เรื่องระบบเสียงนี่มันมีความพิเศษอะไรไหมครับก็ของชุดเนี้ยที่มีเสียงเพิ่มเติมมาคือย่านคลื่นเสียงโดมินูสเอาคลื่นเสียงในย่านความถี่ที่มนุษย์ไม่ได้ยินน่ะแต่สัตว์ได้ยินโอ้สัตว์ได้ยินหมูเช่นเอาน้องหมามาดูด้วยน้องแมวมาดูด้วยบางซีนเราอาจจะรู้สึกเฉยๆแต่น้องหมาอาจจะสะดุ้งอะไรอย่างเงี้ยคือในตอนแรกอ่ะตอนที่ผมฟังสเปคอ่ะผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะจำเป็นกับคนหรอก็ในเมื่อเราไม่ได้ยินนี่อย่างเงี้ยแต่เหมือนเดิมคือด้วยรายละเอียดต่างๆพอมันรวมกันน่ะเสียงมันดูมีมิติมันเหมือนแบบทำให้เราแบบไปยืนอยู่ตรงกลางอ่ะสมมติเขายิงกันอยู่เงี้ยมันเหมือนเรายืนอยู่ตรงกลางที่เขากระหน่ำยิงกันอยู่ใช่คือการดีไซน์ห้องเนี้ยจะไม่ใช่การดีไซน์เรื่องความสวยงามเพียงเท่านั้นแต่เป็นเน้นเรื่องของระบบภาพและเสียงที่จะต้องดีมากจริงๆครับเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าเนี่ยคนเจ้าของชอบหนังชอบภาพยนตร์แรงบันดาลใจจากหนังภาพยนตร์เพราะงั้นห้องนี้ก็จะค่อนข้างพิเศษจุดครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยเราจะให้คุณเบียร์พาลงไปที่ชั้น1ครับแล้วเราก็จะไปไล่ดูกันนะฮะครับผมครับกระหลาดไลฟ์คือเป็นพื้นที่ที่หลายๆคนก็เป็นความใฝ่ฝันนะครับอย่างอันนี้ก็จะมีความไซไฟจุดเด่นของเขาก่อนเลยเนี่ยคือเรื่องของการเทคลองสแปนทางสตรัคเจอร์นะครับเปิดมาเจอพื้นที่นี้ซึ่งเป็นดับเบิลรูมแล้วก็ดูแกรนด์มากๆฮะก็จะมี pantry dining มี living นะครับมาจากยุคกลางเลยอย่างเงี้ยก็เกมออฟโทนห้องนี้คือเป็นห้องทำงานใช่ห้องทำงานครับแต่ว่าสีสันโดยรอบนี่ก็ไลติ้งน่าสนใจเลยครับ